ไม่ได้ไปห้องไม่ได้แบบนั้นนะนะคะ
มอนครับ นอนแล้ว อะไร อุ้ยเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเขาเบิ่งเพิ่ม งอหงอก ทุกเงินใบหนึ่งทอง คนนี้เคยยันเนาะที่ยันอย่างไรเขาอัน ดีกว่าไรเลย เป็นอะไรเหมาใหญ่ลื่นว้าว มันใจด้วย กัน ว่า มันก็ยัง ไม่โคตรเลย